ครับคลิปนี้จะมาพูดถึงตัวแปรที่สำคัญอีกตัวแปรหนึ่งก็คืออุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับหรือ Sea Surface Temperature นะครับผมโอเคก็เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บที่บอกเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับเอลนิโญและลานีญานะครับว่าปีไหนบ้างที่เกิดเอลนิโญปีไหนบ้างที่เกิดลานีญานะครับความรุนแรงเป็นปีที่2ก็จะเป็นปี2015ถึง2016ปีนี้จะเกิดไฟแรงมากแล้วก็ปี2010ถึง2011ที่ผมเลือกมาจะเกิดตองลานีญาครับเกิดน้ำท่วมใหญ่โอเคผมก็นำเข้าไลฟ์สตอรี่นำพายกับเอ็กซเรย์มาก็เข้าข้อมูลของผมจะเป็นข้อมูลรายเดือนครับเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับการคำนวณโนมอรี่โดยเฉพาะนะก็ได้มาจากเว็บนี้นะครับต้องเปิดให้ดูข้อมูลก็ได้มาจากตรงนี้นะครับโอเคจากนั้นเราก็ลองเรียกข้อมูลดูนะครับว่าแล้วก็เซตมาจากโนอาครับผมเป็นข้อมูลของโนอานะครับที่ผมโหลดมาในไซต์โนอาจากนั้นเราก็มาทำการทำอินเด็กซ์สายมิติกันเราก็เลือกช่วงเวลาครับที่เกิดต่อลานีญานะครับพอผมก็เลือกปลายปีนะครับก็เป็นวันที่1เดือนธันวาคมนะครับก็เห็นได้ว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับทางตะวันออกของออสเตรเลียจะมีอุณหภูมิที่สูงเนื่องจากเป็นสี่เหลี่ยมตามสเกลเลยตรงนี้เป็นแถบ Surface Temperature นะครับแถบอุณหภูมิครับผมแล้วก็เราลองมาพล็อตกราฟดูนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ปี2011วันที่1ครับถึงเดือนที่1ถึงเดือนที่9เดือน9บริเวณตรงนี้นะครับเดือนที่9มันจะแรงครับเกิด Sea Surface Temperature ที่สูงมากครับอุณหภูมิก็ประมาณเดือนที่8นะครับกรกฎาสิงหาอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเห็นภาพต่อไปเราก็ทำ Level Base ครับแล้วก็ดูข้อมูลของเราก็คำนวณค่าเฉลี่ย SST นะครับจากข้อมูลพื้นที่ของเราก็จะได้เป็นภาพออกมานี่เราจากนั้นเราก็ไปคำนวณแบบการ slicing ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่1เดือน1ถึงที่1เดือน12ของปี54ครับเราก็จะได้แผนภาพออกมาเป็นนี้ก็จะสังเกตได้เลยว่าเดือน8เดือน9ตรงนี้นะครับกรกฎาคมสิงหาคมนี้มันจะมีเซอร์เฟซที่สูงมากหรือว่าเราจะทำการพล็อตแบบกราฟแบบนี้ก็ได้ได้เห็นค่าชัดเจนพล็อตการตามแกน x แกน y ได้หมดนั้นก็ทำการให้ค่าถ่วงน้ำหนักกิจตามรูปทรงของโลกนะครับก็ตรงนี้มันจะเป็นสูตรครับแต่มันจะเป็นสูตรคำนวณค่าถ่วงน้ำหนักกริดนะครับผมจากเว็บไซต์นี้นะครับก็เรากำหนด r รัศมีโลกเท่ากับ 6.37 ก็กำหนดไปนะครับแล้วก็จะได้รัศมีส่วนโค้งเราจะได้เส้นส่วนโค้งมานะครับจากนั้นเราก็ทำการเลือกเดือนนะครับตรงนี้ผมตั้งเป็น Sea Surface Temperature ปี 2011แล้วเราก็ดูไทม์ได้ว่าเป็นเดือนไหนเดือนที่1เดือนที่2ครับที่ตรงนี้มันจะเป็นเลข11เพราะว่าเดือนในข้อมูลเราเริ่มที่0เป็น11 0เป็นเดือนมกรา11เป็นเดือนธันวาคมนั่นเอง
จากนั้นเราก็มาเข้าสู่แล้วเราก็พอตลงมาจะได้ภูมิผิวน้ำทะเลที่ทำการใช้ค่าถ่วงน้ำหนักโลกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการหาค่าเฉลี่ยที่ได้จากค่าถ่วงน้ำหนักแล้วก็กำหนดเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อถ่วงน้ำหนักแล้วเดือน8เดือน9ตรงนี้เมื่อเทียบกับค่าที่ยังไม่ได้ถ่วงน้ำหนักนะครับลองไปอันนี้คือค่าที่ยังไม่ได้ถ่วงน้ำหนักแค่ทำการสไลด์เฉยๆนี่คือค่าที่ถ่วงน้ำหนักแล้วนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตรงนี้8เดือน9ที่สูงมากก็ทำการพล็อตแผนที่ดูนะครับผมก็ได้พล็อตแผนที่ดูก็จะเห็นบริเวณส่วนนี้นะครับในตะวันออกของประเทศไทยนะครับก็จะมีพื้นผิวทะเลที่อุ่นมากครับผมแล้วก็ทำการประมวลผลเบื้องต้นว่าทำการปุ๊บเลยครับผมก็จับทั้งหมดค่าตัวแปรนะครับมันจะได้ค่าออกมาแล้วเรามาดูบัตรที่กัน1 2จากนั้นพอแผนที่ตามความแตกต่างของซีซัฟเฟตของเดือนมกรากับกรกฎานะครับที่ผมเลือก2 เดือนนี้ก็คือเดือนมกราเนี่ยจะเป็นเข้าสู่ช่วงไรหน้าใช่ไหมครับแล้วก็จะค่อยๆอ่อนไปตรงเดือนค่อยๆอ่อนไปตามเหตุการณ์ก็ตรงเดือนมิถุนายนกับกันยาค่อยๆอ่อนกำลังลงไปปุ๊บแล้วก็มิถุนายนถึงกันยายนเนี่ยแล้วมันจะค่อยๆแรงขึ้นแล้วกลับสู่สภาวะสัญญาบริเวณช่วงปลายปีนะครับผมก็เลยเลือกมกรากับกรกฎามาดูกันครับก็พอแผนที่ออกมาก็จะเป็นแบบค่าซีซัฟเฟตนะครับผมอันนี้เป็นอุณหภูมิจากนั้นเราทำการสุ่มตัวอย่างนะครับก็เราทำการสุ่มตัวอย่างแล้วกำหนดค่าเราก็ได้ตรงนี้ค่าเลขที่เห็นที่เป็นอุณหภูมินะครับนี้เป็นวันที่นะครับผมตั้งแต่ปี51จนถึงปี22เลยโอเคแล้วก็ทำการพล็อตกราฟออกมาก็จะเห็นได้ว่าในไร่จุดที่10 องศาเราจุด3 องศาแต่ละปีเนี่ยค่าของซีซัฟเฟตเป็นยังไงจากนั้นก็ทำการหา anomaly นะครับของปี2010ถึง2011ในช่วงตอนปลายปีนะครับก็คือค่า anomaly เนี่ยคือการหาค่าเบนเทของอุณหภูมิอยู่นั้นในของเดือนที่เราสนใจเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยเชิงภูมิอากาศก็คือราย30 ปีนั่นเองขั้นตอนก็มีหนึ่งเลือกช่วงเวลาราย30 ปีมาเพื่อหาค่าเฉลี่ยของ Centigrade Temperature โอเคผมได้ทำการเลือกมาที่เรียบร้อยต่อจากนั้นก็เลือกช่วงเวลาที่เราสนใจมาแล้วก็เลือกปีที่เราสนใจมาผมเลือกเดือนธันวาคมปี2011นะครับก็ทำการหาค่า anomaly ทั้ง2 ตัวโดยการใช้ข้อ1 anomaly รายค่าเฉลี่ยราย30 ปีลบกับปีที่สนใจลบกับค่าเฉลี่ยราย30 ปีก็จะออกมาเป็น anomaly ของปี2011ที่เราทำนะครับผมก็อย่างแรกก็อุณหภูมิผิวน้ำทะเลหรือ Sea Surface Temperature เป็นตัวแปรหนึ่งที่สำคัญต่อปริมาณไอน้ำในอากาศที่จะเป็นตัวกำหนดถึงปริมาณฝนและพื้นโลกการเปลี่ยนแปลงของ Sea Surface Temperature ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมกับทุกพื้นที่บนโลกมนุษย์ของเรานะครับพอเลือกช่วงเวลา30 ปีมาผมได้เลือกตั้งแต่ปี1991ถึงปี2020เพื่อที่จะหาค่าเฉลี่ยของ Sea Surface Temperature โอเคตรงนี้ทำแล้วก็สามารถดูได้ก็หาค่าเฉลี่ยรายเดือนครับโอเคมันจะได้ค่าออกมาตรงนี้บริเวณประเทศไทยแต่ว่ามีอุณหภูมิน้ำในที่สูงมาก
ก็ทำการพลอตแผนที่อากาศให้สวยงามผมได้กำหนดรับรองเป็นแบบนี้ก็ทำการพลอตเลยครับเห็นภาพนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยราย30 ปีครับตั้งแต่ปี1991ปี2021นะครับว่าอุณหภูมิของโลกเราอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลมีค่าอะไรจะสังเกตให้เห็นถึงบริเวณตอนกลางเนี่ยครับเป็นบริเวณแถบเส้นศูนย์สูตรทำให้มีอุณหภูมิทีสเปรดเทมเปอเรเจอร์ที่สูงมาดูจากสีได้เลยครับเทียบกันเมื่อเทียบกับเขตขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มีความเย็นทำให้บริเวณทะเลในขั้วโลกเหนือโลกใต้มีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆฉะนั้นผมได้เลือกเหตุการณ์ตองแรงย่าครับแล้วก็เดือนธันวาคมแล้วผมได้เลือกเดือนสนใจมาจากนั้นพอเป็นที่เราจะดูตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิในทะเลสูงมากแล้วก็ทำการพลอตเป็นที่สวยงามแล้วก็มาดูกันตรงนี้ก็จะเป็นที่ด้านบนนะแสดงถึงการกระจายตัวของอุณหภูมิในน้ำทะเลครับของเดือนธันวาที่2011นะครับเป็นช่วงตองระยะเฟสครับผมจะเป็นที่ว่าพื้นที่นอกจากบริเวณตะวันตกของอเมริกาใต้นะครับผมอเมริกาใต้คือตรงนี้นะครับอุณหภูมิผิวน้ำในที่อย่างกับรอบเพนนะครับตรงนี้มันจะเป็นสีเหลืองสีเขียวบริเวณโดยรอบนี้จะเป็นสีแดงเลยแสดงว่าสีเหลืองสีเขียวนะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนในแง่ภูมิศาสตร์วิทยาจึงจะมีคำถามว่าแตกต่างกับค่าเชิงภูมิอากาศมากน้อยแค่ไหนนะครับหรืออาจจะเป็นแค่ค่าปกติที่ใกล้เคียงกับค่าเชิงภูมิอากาศก็ได้นะครับที่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวในมีภูมิยิ้มปกติเนื่องจากกระแสน้ำเย็นเปรูไหลผ่านก็เลยทำให้เกิดเป็นสีเหลืองอย่างไรก็ตามนะครับจากแผนที่เองไม่ได้ทำให้เข้าใจถึงความรุนแรงหรือแปรผันของอุณหภูมิผิวน้ำในที่มีระดับเท่าใดนะครับในแต่ละพื้นที่หากจะทำให้ความเข้าใจความแปรผันของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลจะต้องทำการคำนวณหาค่า anomaly ก่อนนะเพื่อทำการเปรียบเทียบกับภูมิอากาศจึงจะทราบว่าภูมิผิวน้ำทะเลนั้นเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไปโอเคจากนั้นก็ทำการคำนวณหาค่า anomaly ของเดือนธันวาคมทำได้กำหนดว่าเลข11ที่มันเป็นอันนี้ของผมครับผมก็พลอตค่ามาจะเห็นได้ว่าค่า anomaly ของเดือนธันวาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแอปน้ำเย็นต่อไปเรามาลองพลอตค่า anomaly ของเดือนธันวาคมanomaly ของเดือนธันวาคมผมได้มาจากอุณหภูมิผิวน้ำทะเลของเดือนธันวาที่เราได้พลอตไปข้างบนนะครับลบกับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลราย30 ปีนะครับผมโอเคแล้วเราก็พลอตมาได้เป็นในภาพนี้โอเคนี่คือการสรุปนะครับเห็นได้ว่าบริเวณทางตะวันตกจะตะวันออกของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนี่ยมันจะเป็นสีออกน้ำสีแดงอย่างนี้นะครับอุณหภูมิมันจะสูงซึ่งเทียบกับปีปกติดูนี่คือปีปกติของอเมริกาใต้นะครับตรงนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะครับผมแต่ถ้าเกิดลานิญาเฟสเมื่อไหร่ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นครับไซน์นี้ของโนอาห์ครับจะเป็นน้ำเย็นครับก็มาดูผลลัพธ์กันตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นจากที่ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับมันจะเป็นน้ำทะเลที่อุ่นพอน้ำทะเลอุ่นปุ๊บแล้วจากนั้นตรงพื้นที่นี้เป็นน้ำเย็นก็จะไม่มีฝนเมื่อน้ำอุณหภูมิต่ำจะไม่เกิดการระเหยมากนะครับผมก็จะไม่เกิดฝนตกในบริเวณทางเหนือของอเมริกาใต้นะครับก็จะไม่เกิดฝนตกที่จริงจากภาพนี่คือเหตุการณ์ปกตินะครับผมของ
เหตุการณ์ปกติก็จะเป็นเกิดฝนตกตรงนี้นะครับ แต่เมื่อเกิดลานิญาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฝนไม่ตก แล้วบริเวณประเทศไทยตรงนี้ที่จริงตอนนี้เดือนธันวาคมทุกคนก็รู้ต้องเป็นฤดูหนาวโอเคแต่ตรงประเทศไทยบริเวณตรงนี้เกิดฝนตกหนักครับผมทำให้เกิดน้ำท่วมตามมาครับเนี่ยครับก็คลิปนี้ก็อธิบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลผิวน้ำทะเลครับผมขอบคุณครับ